คนไทยจริงๆแล้วถ้าพูดกันตรงๆให้ความสำคัญกับงานสาธารณสุขน้อยกว่างานด้านการรักษาโรคเราอยากให้สร้างสุขภาพมากกว่าซ่อมสุขภาพเรายังคงให้ความสำคัญกับระบบการแพทย์ระบบการรักษาพยาบาลมากกว่างานด้านการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงานด้านสาธารณสุขสำหรับประเทศไทยเนี่ยนักสาธารณสุขเนี่ยเป็นอาชีพหรือว่าเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญสูงมากกับระบบสาธารณสุขคือถ้าเรามองว่าในระบบงานสาธารณสุขเนี่ยมีใครอยู่บ้างก็จะมีนี่แหละครับมีแพทย์มีพยาบาลแล้วก็มีนักสาธารณสุขนะครับนักสาธารณสุขเนี่ยก็จะทำงานด้านการสาธารณสุขทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันควบคุมโรคไปจนถึงเรื่องของการสนับสนุนงานอื่นๆอีกมากมายในระบบสาธารณสุขเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นกลไกที่สำคัญไหมเป็นวิชาชีพที่สำคัญไหมก็ต้องตอบว่าเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญสูงมากกับระบบสุขภาพของประเทศไทยครับการทำงานสาธารณสุขในยุคก่อนนะคะก็คือการทำอย่างไรให้ประชาชนมีส้วมนะมีระบบน้ำสะอาดอะไรพวกนั้นแต่ก่อนนี้เราทำคนเดียวเราใช้วิชาการเดี่ยวๆแต่ตอนนี้สังคมพัฒนาก้าวไกลมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราทำคนเดียวไม่ได้แนวคิดในการทำงานสาธารณสุขนั้นเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปในหลักการที่สำคัญคือเรามุ่งเน้นในการสร้างเสริมสุขภาพของคนและก็ชุมชนนะคะให้สามารถดูแลสุขภาพของตัวเองได้แต่ณปัจจุบันเนี่ยความซับซ้อนของปัญหาสุขภาพนั้นเนี่ยเราก็พบว่าเราก็เกิดสถานการณ์ในการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยเพราะฉะนั้นทักษะที่สำคัญของนักสาธารณสุขก็คือการที่จะต้องรู้จักคิดวิเคราะห์ว่าปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรและดำเนินการมาตรการให้สอดคล้องกับสาเหตุของปัญหาที่วิเคราะห์ได้รวมทั้งต้องมุ่งเน้นให้ทราบว่าสิ่งที่สำคัญที่จะแก้ปัญหาในชุมชนหรือในกลุ่มประชากรได้ก็คือการดึงทรัพยากรของชุมชนนั้นเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาถ้าชุมชนตรงนี้ค่อนข้างโอเคเพราะว่าตอนนี้เขาประสานกับรามาเองได้แล้วนะคะนั้นระบบการจัดการส่งต่อคัดกรองรามาช่วยดูแลนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะไปตรงลงน้ำแข็งกับไปวัดทุกครั้งที่ก่อนที่เราจะเดินลงชุมชนนะคะเวลาเราลงชุมชนเนี่ยเราต้องมีเป้าว่าวันนี้เราต้องการลงชุมชนเพื่ออะไรนะคะนั้นการประชุมทีมกันก่อนเนี่ยเป้าเราจะได้ตรงกันแล้วก็การใช้แผนที่เป็นการบอกว่าวันนี้เราจะเดินไปที่ไหนบ้างแผนที่จะเป็นตัวบอกว่าตรงไหนมีปัญหาอยู่ในชุมชนตอนนี้ตรงไหนต้องเป็น first priority ที่เราต้องเข้าไปก่อนเร่งด่วนก่อนนั้นการดูแผนที่จะทำให้เรารู้ว่าพื้นที่ที่มันมีปัญหาตอนนี้เซตติ้งเป็นแบบไหนเป็นโรงงานเป็นวัดเป็นบ้านเดี่ยวหรือเป็นบ้านแบ่งเช่าวันที่เราเดินเข้าไปในโรงน้ำแข็งเนี่ยเราก็ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะแต่เราเข้าไปสอบถามด้วยความห่วงใยนะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยทางโรงน้ำแข็งมีคนอยู่กี่คนมีความเสี่ยงอะไรเราก็ลงไปพูดคุยเราก็ขอรายชื่อนะคะคนในโรงงานตรงนี้ค่ะทำให้เราทราบว่าเขาเองเขาก็อยากคัดกรองคณะเราก็จัดการคัดกรองโดยความอนุเคราะห์จากรามาธิบดีจากคณะวิทยาศาสตร์จากโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนแล้วก็มีทีมลงไปคัดกรองเดิมเนี่ยโรงน้ำแข็งเนี่ยเข้าสู่ระบบคัดกรองแล้วก็มีผู้ติดเชื้อในโรงน้ำแข็งเนี่ยเราก็เลยประสานกับเจ้าของโรงงานน้ำแข็งคุยกันว่าแล้วเราจะทำยังไงปรากฏว่าก็ได้ข้อตกลงร่วมกันว่าโรงน้ำแข็งจะจัดการดูแลคนงานเหล่านี้โดยการที่จะจัดที่แยกให้ก็คือเหมือน Home Isolation ณปัจจุบันที่ทำอยู่แต่เราเนี่ยทำก่อนที่นโยบายนี้จะออกในส่วนของคณะสาธารณสุขเนี่ยเราก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะไม่ว่าจะเรื่องของการเฝ้าระวังการติดตามอาการการดูแลสิ่งแวดล้อมการใช้ยาก่อนหน้านี้ตรงนี้จะทึบนะคะแต่ว่าพอเราใช้ตรงนี้เป็นที่กักกันเราก็ขอความรู้เข้าจากยาว่าเราต้องทำให้มันโล่งนะอากาศมันจะได้โฟลว์นั้นตลอด14วัน6คนที่โพสิทีฟจากการคัดกรองก็อยู่ในบริเวณนี้เขามีข้อสงสัยเขาก็จะไลน์คุยกับเราว่าอาจารย์ครับตรงนี้มีปัญหาอาจารย์ว่าไงดีครับเราก็จะให้ข้อมูลแต่ทุกอย่างเนี่ยทางโรงน้ำแข็งเป็นผู้ทำงานเองได้หมดเลยเราเป็นช่วยสนับสนุนค่ะปรากฏว่าพอ14วันผ่านพ้นไปทั้ง6เคสที่โพสิทีฟก็กลับมาเนกาทีฟก็คือสามารถรักษาและก็จัดการได้โดยที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จระหว่างชุมชนที่สามารถจัดการตัวเองได้โดยที่เราเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะส
สถานการณ์ค่อนข้างหนักถามว่าเราเหนื่อยไหมเราก็เหนื่อยเนาะถามว่าแล้วทำไมเราก็ยังทำงานต่อไปนะครับส่วนหนึ่งมันก็คงจะเป็นจิตสำนึกของคนหลายๆคนตราบใดที่ยังมีประชาชนที่ยังคงได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคหรือภัยใดๆพวกเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความทุกข์ทรมานน้อยลงนักสาธารณสุขที่ดีตามแนวทางของพระราชบิดาที่ทรงตั้งคณะนี้ด้วยพระองค์เองนะคะเราจำเป็นที่จะต้องนำประโยชน์ของการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปสู่สังคมอันนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าคณะสาธารณสุขศาสตร์ของเรายังยึดมั่นในปณิธานของพระราชบิดานะคะที่จะทำให้การเรียนรู้ทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นประโยชน์ที่แท้จริงในสังคมไม่ใช่แต่เฉพาะในห้องเรียน